บทที่12หน้า217กิเลสมนุษย์มาผจญครั้งนั้นมีชาวบ้านได้พากันมาปลูกพืชนานาชนิดทั้งมะละกอฟักทองไว้ในสถานที่ป่าห้วยกุ่งสมัยยังไม่ได้รับอนุญาตตั้งให้เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ทำให้พืชออกผลผลิตสวยงามผลใหญ่นั่นเป็นสาเหตุที่จะทำให้มีอดีตเจ้าหน้าที่เขื่อนห้วยกุ่งหาผลเพื่อมาสร้างเรื่องต่อว่าหลวงพ่อสายทองเพราะเกิดความไม่พอใจต่อหลวงพ่อสายทองยิ่งนักตั้งใจจะเข้ามาหาเรื่องให้หนีออกจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้จิตของเจ้าหน้าที่คนนี้เข้ามากระทบจิตหลวงพ่อสายทองท่านจึงทราบล่วงหน้าถึงเรื่องราวที่จะมีคนเข้ามาตำหนิด่าว่าให้ร้ายเมื่อเจ้าหน้าที่คนนี้เข้ามาพบหลวงพ่อสายทองทราบทันทีบักหมอนี่มันจะเข้ามาหาเรื่องด่าเรานันนี้เราอย่าไปโกรธตำหนิเขาใดๆนะหลวงพ่อสายทองกล่าวสอนตนเองและก็เป็นความจริงเมื่อหลวงพ่อสายทองได้พบหน้าเจ้าหน้าที่เขื่อนห้วยกุ่มผู้นี้แทนที่จะมาสนทนาธรรมแต่กลับมาหาเรื่องกล่าวตำหนิว่าร้ายหลวงพ่อสายทองมะละกอฟักทองเหล่านี้ท่านมาปลูกไว้เพื่อจะเอาไปขายหาเงินหรืออย่างไรคงจะได้เงินดีนะไอ้พวกที่ไม่มีงานทำมาหาอาศัยผ้าเหลืองหากินเจ้าหน้าที่เขื่อนคนนี้เห็นว่าทางหลวงพ่อสายทองไม่ตอบโต้ใดๆกับยิ่งทำให้ได้ใจถึงกับทำการต่อว่าต่อขานให้ร้ายต่างๆนานาสารพัดถ้าหลวงพ่อสายทองอดทนด้วยขันติทำทนนิ่งเฉยให้เจ้าหน้าที่คนนี้กล่าวตำหนิด่าว่าต่างๆนานาจนสมใจหลวงพ่อสายทองไม่ตอบโต้มีเพียงกล่าวให้ทราบสิ่งต่างๆที่เจ้ากระทำนั้นเจ้าก็เป็นผู้สร้างกระทำเอาเองทั้งสิ้นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายเราจะได้ยุติลงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายก็จะได้เลิกทำวันนี้เจ้าก็ได้มาสร้างไว้กับเราด้วยผลกรรมที่ชายผู้นี้ได้สร้างกรรมอกุศลไว้ด้วยการกระทำของตนเองโดยที่เขาหารู้ไหมว่าผลกรรมที่ทำไว้กับพระอริยเจ้าที่เร่งเพียรปฏิบัติภาวนาดำเนินมรรคเข้าสู่ผลเพื่อให้บรรลุธรรมที่สูงขึ้นหรือเข้าสมาธิแล้วจิตสงบลึกเข้าสู่สภาวะที่ละเอียดนั้นหากผู้ที่สร้างกรรมดีไว้ก็จะได้ผลดีแต่หากสร้างกรรมไม่ดีไว้ก็จะได้รับผลไม่ดีเห็นผลอย่างรวดเร็วต่อมาไม่นานคนผู้นี้ได้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหันเมื่อไปพบแพทย์ตรวจอาการจึงทราบว่าป่วยเป็นมะเร็งตับทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยป่วยเป็นโรคใดๆมาก่อนหรือมีอาการที่จะเจ็บป่วยแสดงออกมาให้ทราบเมื่อทราบอาการว่าตนเองป่วยเป็นมะเร็งตับดังนั้นเพียงช่วงระยะเวลาไม่ถึง15วันก็เสียชีวิตจบกิจในการสร้างกรรมชั่วสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายได้ยุติลงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายก็จะได้เลิกทำต่อไปจะไม่ได้มาสร้างกรรมไว้กับหลวงพ่อสายทองอีกต่อไปแต่ผลกรรมที่คนผู้นี้สร้างไว้นั้นเมื่อสร้างเหตุต้องได้ผลดวงวิญญาณนั้นได้ไปเสวยทุกขเวทนาตามกรรมที่ตนสร้างไว้กองทัพต้องเดินด้วยท้องการบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อให้จบในเพศพรหมจรรย์นั้นจึงต้องอาศัยการพิจารณาจิตในร่างกายเป็นเรือนในการพิจารณาธรรมเป็นสำคัญดังนั้นแม้จะต้องอดอาหารนานหลายวันก็ยังสามารถทรงกายได้ตามปกติแต่ร่างกายเนื้อต้องมีอาหารเลี้ยงกายกิจแห่งเพศบรรพชิตคือการบิณฑบาตเลี้ยงชีพตลอดเวลาหากจะเลี้ยงชีพด้วยการทำมาหากินเชกเช่นชาวบ้านทั่วไปคงไม่ถูกต้องตามธรรมวินัยชีวิตในเพศสมณะของหลวงพ่อสายทองต้องดำเนินต่อไปตามมรรคปฏิบัติวันนั้นมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งมีความประสงค์ที่อยากจะขับไล่หลวงพ่อสายทองให้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้เพราะความไม่พอใจในเรื่องต่างๆที่หลวงพ่อสายทองมาอยู่ที่นี่และตนเองก็มีความหวังลึกๆที่อยากจะเข้ามาครองยึดป่าพื้นที่แห่งนี้ที่หลวงพ่อสายทองพำนักอาศัยเมื่อพบเห็นท่านออกบิณฑบาตถึงกับแสดงกิริยาวาจาทิ่มแทงท่าทางต่างๆนานาเพื่อให้ทนสภาพนี้ไม่ได้จะได้หนีออกไปพระรูปนี้มาจากไหนกูจะเอาขี้ใส่บาตรให้กินแทนข้าวดีกว่าเมื่อหลวงพ่อสายทองกลับมาจากการรับบิณฑบาตจึงนำเรื่องนี้มาพิจารณาและทราบทางจิตการบำเพ็ญสมณธรรมของเราปฏิบัติมาไม่เหมือนคนอื่นเราสร้างกันมาไม่เหมือนคนอื่นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอกับเรื่องราวอย่างนี้อยู่เสมอแม้แต่ในสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องอย่างนี้เสมอเขาจะมองว่าเราเป็นพระอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะทำอย่างไรกับเราก็สุดแต่กรรมของเขาโอ้ยเขาจะเข้ามาทำลายเราทำไมหนอหลวงพ่อสายทองลำพึงลำพันกับตัวเองแล้วแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ไปตามหน้าที่การบำเพ็ญสมณะณป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้ต้นไม้ค่อยๆเติบโตขึ้นมาจึงเป็นที่หมายปองของผู้ที่ค้าไม้ต้องการนำไม้ไปใช้ประโยชน์แต่เมื่อทราบว่าสถานที่แห่งนี้มีพระธุดงค์มาอยู่สร้างสำนักสงฆ์ขึ้นจึงทำให้ไม่เป็นที่พอใจแก่ผู้ต้องการต้นไม้จึงหาวิธีการที่จะขับไล่หลวงพ่อสายทองออกไปด้วยวิธีการต่างๆนานาทั้งขับไล่ทั้งข่มขู่สารพัดวิธีที่จะให้หวาดกลัวแล้วหนีออกไปจากผืนป่าที่กำลังงาม
สามารถนำไม้ไปแปรรูปได้สารพัดแบบหลวงพ่อสายทอง จึงห้ามปรามไม่ให้เขาเหล่านั้นเข้ามาแอบตัดไม้ สร้างความไม่พอใจให้แก่คนเหล่านั้น จึงได้เข้ามากลั่นแกล้งหลวงพ่อสายทองขณะเดินจงกรมอยู่นั้น ผู้ประสงค์ร้ายแอบเข้ามาใกล้ตัวสะพายปืนยิงใส่ข่มขู่หลวงพ่อสายทองให้หวาดกลัว แต่ด้วยมีสติจดจ่ออยู่ในองค์ธรรมทำให้ผู้นั้นไม่สามารถทำร้ายหลวงพ่อสายทองได้ ท่านอดทนสู้กับมารในร่างมนุษย์ทุกรูปแบบแต่ก็รอดพ้นมาได้ด้วยอานุภาพแห่งธรรมคุ้มครองภายหลังจากนั้นไม่นานจึงได้ทราบข่าวว่าชายผู้นี้ที่จะเอาขี้ใส่บาตรให้หลวงพ่อฉันได้ล้มป่วยเป็นมะเร็งตับอีกคนป่วยได้ไม่นานจึงเสียชีวิตจบเวรกรรมที่มีต่อกันไปพอหลวงพ่อสายทองทราบข่าวถึงกับตกใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่มาลบหลู่ทิ่มแทงเสียดสีต่างๆได้รับผลกรรมที่ตนเองสร้างไว้ต่างๆนานาอำนาจธรรมดลบันดาลบริเวณที่หลวงพ่อสายทองอยู่อาศัยนั้นเป็นแดนสปายะที่มีธารน้ำไหลล้อมรอบอาณาบริเวณทำให้บรรยากาศร่มรื่นแต่เมื่อถึงช่วงหน้าแล้งจะทำให้น้ำที่ไหลผ่านล้อมรอบป่าห้วยกุมแห่งนี้แห้งขอดทางหลวงพ่อสายทองจึงได้หาวิธีการทำฝายกั้นชะลอน้ำไม่ให้ไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์สถานที่แห่งนี้ปราศจากเสียงต่างๆที่จะเข้ามารบกวนเพราะอยู่ในป่าเขาไกลบ้านผู้คนไร้คนสัญจรนานๆครั้งจึงจะมีผู้สัญจรมาสักครั้งหนึ่งยิ่งยามค่ำคืนนั้นบรรยากาศจะเงียบสงบสงัดยิ่งนักหลวงพ่อสายทองได้อาศัยช่วงเวลาและสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เดินจงกรมภาวนาจนจิตสงบลงเป็นสมาธิตั้งมั่นแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงดังลั่นจากถนนหน้าวัดป่าห้วยกุมแถบป่าเข้ามากระทบจิตของหลวงพ่อสายทองในขณะที่ภาวนาจิตดิ่งสู่ความสงบละเอียดกับต้องถอดถอนขึ้นมาเพราะเสียงที่ดังสนั่นนั้นที่ผิดปกติเป็นเสียงบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์ทำให้เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นลั่นป่าจากที่เงียบสงบกับมีเสียงดังของเครื่องยนต์พร้อมกับเสียงที่แผ่ออกมาจากลำคอของชายหนุ่มด้วยความคึกขนองวูวูเฮเฮตามประสาวัยรุ่นที่เสพของมึนเมาทำให้ขาดสติส่งเสียงสร้างความตกใจให้แก่ผู้อื่นที่ในรอบๆพื้นที่นั้นและที่สำคัญเป็นการส่งเสียงรบกวนสมาธิของผู้ปฏิบัติแล้วจึงทำให้มีผลกรรมที่รุนแรงและด้วยวิบากกรรมวิบัติของชายหนุ่มผู้นี้มาถึงชายหนุ่มนั้นยังคงส่งเสียงคึกขนองร้องลั่นสนั่นป่าขุนเขาโดยไม่เกรงกลัวผู้ใดทั้งสิ้นขณะนั้นหลวงพ่อสายทองดำรงสมณเพศในป่าแห่งนี้เพียงลำพังผู้เดียวขณะที่จิตถอนออกมานั้นสัมผัสได้ถึงปรากฏการณ์เหมือนกลางวันที่มีแสงสว่างเกิดขึ้นบนท้องฟ้าสว่างใสวพรึบขึ้นแล้วดับลงโอ้ยนี่มันเสียงอันใดทำไมจึงเป็นเสียงที่น่าหวาดกลัวสะบั้นมากขณะนั้นแม้จิตจะมีสมาธิและสงบวิเวกแต่จิตใจภายในที่ละเอียดยังมีความหวั่นไหวอยู่บ้างถึงกับตกใจกับสิ่งที่ได้ยินจึงรีบวิ่งขึ้นกุฏิเพาะความตกใจกลัวแม้จะมีสติรู้ตัวควบคุมไว้เพียงใดแต่อาการภายในจิตนั้นยังคงแสดงอาการกลัวออกมาให้เห็นเด่นชัดเมื่อได้สติจึงตัดสินใจกลับเข้ามาเดินในทางจงกรมเหมือนเดิมจิตหลวงพ่อสายทองถามตนเองนะครับเราจะกลัวอะไรก็ไหนบอกว่าตัวเราไม่กลัวอะไรสภาวะจิตที่ละเอียดลึกๆบอกให้ตนเองทราบเราก็ยังกลัวตายอยู่ดีแล้วมันจะกลัวสิ่งใดนั่นเป็นเสียงตัวเราเองก็มีเสียงอยู่เหมือนกันทำไมไม่พิจารณาจิตที่ละเอียดภายในของหลวงพ่อสายทองสอนนอกอบรมตนเองพิจารณาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นชายคนนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมารบกวนใดๆแก่เราจากนั้นจึงเดินจงกรมภาวนาต่อไปตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงเวลาตี 2พอรุ่งเช้าหลวงพ่อสายทองได้มาปฏิบัติจิตตามปกติได้มีชาวบ้านมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านให้ทราบคนที่มันชอบขับรถส่งเสียงดังแหกปากตะโกนลั่นไปทั่วนั้นเมื่อคืนนี้มันเพิ่งขับรถพุ่งชนหัวสะพานหัวแตกคอหักขาดหลุดจากคอเป็นเสียงตายอย่างสยดสยองเมื่อหลวงพ่อสายทองได้รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มผู้นี้ที่ถึงคราววิบัติเพราะกรรมที่ตนเองก่อไว้คงเป็นด้วยกรรมวิบัติของเขาเองจึงส่งผลเร็วเพราะการส่งเสียงรบกวนผู้ที่กำลังเข้าสมาธิจึงได้พิจารณาถึงเรื่องราวที่เคยรับทราบมาว่าในสมัยพุทธกาลนั้นมีพระรูปหนึ่งเข้านิโรธสมาบัติแล้วมีไก่ตัวหนึ่งส่งเสียงร้อง XEX เพียงเท่านั้นปรากฏว่าไก่ตัวนั้นถึงกับวิบัติจู่ๆศีรษะได้แตกออกเป็น7เสียงเพราะส่งเสียงรบกวนผู้บำเพ็ญสมาธิภาวนาเมื่อได้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวหลวงพ่อสายทองเองต่อมาเมื่อมีหมู่คณะมาอยู่ร่วมกันมากขึ้นท่านจึงมักจะแนะนำเตือนในขณะที่หมู่คณะเดินจงกรมภาวนาหรือนั่งสมาธินั้นอย่าเพิ่งเข้าไปทักโดยผลการนะถ้าจะเรียกกันก็ต้องส่งเสียงสัญญาณแจ้งเตือนให้ทราบก่อนจึงเข้าไปยิ่งผู้ปฏิบัติจิตให้ใสผุดผ่องเพียงใดเหมือนกระจกที่ใสเมื่อมีแสงส่องมากระทบยิ่งสะท้อนมากเท่านั้น
การที่ผู้นั้นไม่ตอบโต้ใดๆพลังงานนั้นยิ่งสะท้อนกลับไปมากฉะนั้นนับตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อสายทองได้ประสบพบเห็นเรื่องราวของบุคคลต่างๆนั้นได้รับผลกรรมแตกต่างกันไปท่านถึงกับเกรงกลัวในอำนาจจิตอำนาจพลังธรรมเตชะธัมโมผู้มีธรรมเป็นพลังจึงพยายามหลบหลีกปลีกตนไม่สูงสิงกับหมู่คณะเท่าใดนักเก็บตัวภาวนาเพียงลำพังถูกกล่าวหาเพราะคนไม่เคยสัมผัสรู้หลวงพ่อสายทองได้พิจารณาถึงสภาพสิ่งแวดล้อมถึงสิ่งต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับท่านได้ทราบทางจิตพบว่าในดินแดนบริเวณป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้เป็นอาณาเขตเมืองเก่าแก่มาก่อนอายุหลายร้อยปีผ่านมาเมื่อท่านพิจารณาทราบทางจิตเล่าเรื่องต่างๆให้ญาติโยมที่ใกล้ชิดฟังก็ยังไม่มีใครเชื่อในคำพูดของหลวงพ่อสายทองจนกระทั่งมีการขุดพบวัตถุโบราณต่างๆรอบอาณาเขตวัดป่าห้วยกุ่มเป็นประจำผู้คนจึงเริ่มเชื่อในสิ่งที่หลวงพ่อสายทองเคยบอกกล่าวให้ทราบสมัยนั้นอาณาบริเวณวัดป่าห้วยกุ่มแห่งนี้ไม่มีสะพานถาวรข้ามได้เหมือนปัจจุบันนี้ท่านพิจารณาแล้วได้บอกให้ญาติโยมทราบว่าต่อไปเนี่ยจะมีญาติโยมมาจากทางกรุงเทพจะมาตัดถนนทำสะพานให้แต่ญาติโยมส่วนหนึ่งกลับไม่เชื่อบ้านป่านาดอนเช่นนี้แม้แต่คนที่จะมานั้นก็แทบไม่มีแล้วจะมีใครที่ไหนนำเงินมาสร้างสะพานให้ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาสารพัดที่จะคิดได้เนี่ยปรากฏว่าต่อมาได้มีคณะของคุณสงบปานดอกไม้เดินทางมาที่วัดและได้เห็นภาพน้ำล้อมรอบวัดการเข้าออกวัดเป็นไปด้วยความยากลำบากการข้ามต้องปีนไต่ไม้ที่นำมาวางพาดเพื่อให้สะดวกในการเดินข้ามไปมาเท่านั้นคุณสงบและคณะจึงได้บริจาคเงินสร้างสะพานเข้าสู่วัดสมดังคำกล่าวไว้ล่วงหน้าของหลวงพ่อไม่มีผิดจึงทำให้ญาติโยมแถบใกล้ชิดทึ่งประจักษ์ในจิตอัศจรรย์ของหลวงพ่อสายทองยอมรับนับถือบูชาเวลามีกิจกรรมการก่อสร้างใดๆในวัดกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะพากันออกแรงมาช่วยงานเป็นประจำโดยไม่ต้องเสียค่าจ้างใดๆเพื่อสร้างสมบุญกุศลของตนในภพปัจจุบันต่อไปชื่อเสียงของหลวงพ่อสายทองเริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นเอกลักษณ์ก็ย่อมมากขึ้นจึงทำให้เป็นที่อิจฉาแก่พระสงฆ์หลายๆรูปที่ไม่มีเอกลักษณ์เทียมเท่าปัจจัยเริ่มมาสู่วัดป่าห้วยกลุ่มหลายทิศทางจนเป็นที่แปลกใจแก่หลายกลุ่มบุคคลรวมถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต่างสงสัยในสถานที่แห่งนี้อยู่ในป่าเขากันดารแต่ทำไมมีเงินก่อสร้างสิ่งต่างๆได้มากขึ้นตามลำดับบางคนถึงกับกล่าวหาว่าหลวงพ่อสายทองและคณะที่อยู่ในป่าแห่งนี้ทำการค้าหาเงินด้วยการค้ายาเสพติดค้ายาบ้าทางหน่วยงานราชการตำรวจต่างสงสัยในตัวหลวงพ่อสายทองจึงส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นสายลับมาสืบทั้งการเฝ้าทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อคอยจับผิดแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆหลวงพ่อสายทองจึงนำเรื่องราวที่ถูกผู้คนกล่าวหาต่างๆนานามาพิจารณาเขามาอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วเราเองก็ไม่ต้องไปจ้างเวรยามให้มาดูแลรักษาใดๆให้ยุ่งยากดีเสียอีกที่มีคนมาเฝ้าดูแลให้เมื่อพิจารณาเรื่องราวต่างๆที่เข้ามากระทบจึงน้อมพิจารณาเข้ามาภายในจิตความสะทกสะท้านหวั่นไหวใดๆก็สงบเย็นลงภายในจิตมากขึ้น